ร้อนเครียดจะติดแอร์เย็นๆคิดถึงค่าไฟแล้วก็หนาวสวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาทดลองสร้างเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์ทำความเย็นด้วยแผ่นเพลเทียร์หรือแผ่นร้อนเย็นโดยใช้ซิงค์ CPU คอมเป็นตัวระบายความร้อนและกระจายความเย็น
จากการเก็บข้อมูลเปรียบเทียบกับวันก่อนหน้าอุณหภูมิลดไปแค่ 2-3 องศาเซลเซียสเท่านั้นถ้าจะให้เย็นจริงๆน่าจะต้องใช้แผ่นเพลเทียร์20แผ่นพลังงาน600วัตต์ขอบคุณที่รับชมแล้วกด Subscribe เพื่อจะได้มีทรัพย์สินมาสร้างสิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไป HJ สารพัดสร้าง